มีนาคมแล้วนะครับแล้วพวกเรามีอะไรที่ผ่านชีวิตมาบ้าง3 เดือนของปีนี้นะแล้วจะทำยังไงต่อไปนะครับก็มาไลฟ์เพื่อที่จะได้พูดคุยนะครับในช่วง3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยในด้านไอทีนะก็คือวงการของพวกเราเนี่ยพวกเราได้เจออะไรมาบ้างเดี๋ยวขอใช้หูฟังแค่ด้านเดียวนะอาจจะเสียงหายไปสักนิดนึงนะครับใครเข้ามาบ้างแล้วก็ทักทายผมได้นะครับก็ผมเพิ่งกลับมาจากชะอำนะหลายคนถ้าดูในช่องอยู่ก็คงจะเห็นนะครับก็หัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็มีที่มาที่ไปว่าใน1 ปีเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันรวดเร็วมากนะครับและโดยเฉพาะในวงการไอทีเนี่ยสินค้าไอทีเทคโนโลยีมันอัปเดตกันจริงๆก็แทบทุกเดือนนะแต่ที่หัวข้อที่มาคุยกันในวันนี้คงไม่ได้ไปโฟกัสลงรายละเอียดตรงที่ว่าเทคโนโลยีมันเปลี่ยนมันไวขนาดไหนมันมีอะไรใหม่ๆบ้างนะครับเพราะว่าพวกเราเองเนี่ยไม่ใช่แค่พวกเรานะคนที่ทั่วไปเองทุกวันนี้เนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ใครๆก็ใช้เทคโนโลยีใครๆก็ใช้ไอทีนะครับแต่แน่นอนว่าไอทีมันกว้างเทคโนโลยีมันก็กว้างแต่อะไรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตอะไรที่เกี่ยวกับด้านการสื่อสารอะไรที่เกี่ยวกับด้านโซเชียลมีเดียในตอนนี้นะครับมันเป็นอะไรที่ทุกคนจับต้องและเข้าถึงได้นะถ้าในโลกของ personal เรื่องของบุคคลเรื่องของการใช้งานด้านเทคโนโลยีในตัวบุคคลเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่มีอิทธิพลต่อพวกเราทุกคนส่งผลกับพวกเราทุกคนนะครับและหัวข้อที่มาแรงแล้วก็เนื้อหาที่มันมาแรงมากๆตอนนี้ก็คือเกี่ยวกับ AI นะครับปีที่แล้วเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเกือบทุกค่ายเกือบทุกองค์กรเกือบทุกบริษัทให้ความสำคัญกับเรื่อง generative AI หรือ general AI ก็คือ artificial intelligence ถูกไหมที่สามารถที่จะมาเป็นผู้ช่วยให้มนุษย์เนี่ยหยิบฉวยเอามาใช้งานได้นะครับถ้านึกไม่ออกก็พวกเราคงนึกออกคำว่า AI มันมีมาหลายปีแล้วถูกไหมครับ AI นะมีหลายปีและประชาชนเกือบส่วนใหญ่ของโลกและคนไทยด้วยก็รู้คำนี้นะครับแล้วก็มันก็บูมมากขึ้นนะครับว่าเอา AI มาใช้ถ้าพูดถึง AI เนี่ยเราอาจจะนึกถึงเรื่องหุ่นยนต์ใช่ไหมแต่ AI ที่อยู่ในหุ่นยนต์เนี่ยที่มันสั่งงานนั่นนู่นนี่และหุ่นยนต์ทำงานอัตโนมัติหรือแม้กระทั่งมีกฎบางกฎให้มันทำตามอย่างไรก็เป็น AI ซึ่งมันก็มีหนังเรื่อง iRobot ตั้งแต่ปี 2012 หรือปี 2011 อะไรเงี้ยออกมาให้เราเห็นว่าพวกมนุษย์นะครับได้มีเรื่องหุ่นยนต์เข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตมาอำนวยความสะดวกอะไรต่างๆให้ถูกไหมที่วิล สมิธแสดงแต่ปัจจุบันมันยิ่งใกล้โลกแห่งความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นเพราะคำว่า AI มันเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราแล้วในตอนนี้นะครับไม่แน่ใจว่าได้ยินเสียงผมชัดหรือเปล่านะเพราะว่าใช้หูฟังกับไมโครโฟนด้านเดียวนะครับถ้าท่านไหนเข้ามาแล้วก็บอกผมหน่อยว่าเสียงมันโอเคหรือเปล่านะในครึ่งปี 2567 เนี่ยบอกเลยว่าผมเองก็ยังอึ้งนะครับว่ามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนี่เดือนมีนาคมแล้วนะครับเดือนมีนาคมแล้วนะมีเพื่อนๆเข้ามาดูแล้ว2 ท่านนะครับแจ้งพี่หน่อยว่าเสียงมันชัดเจนหรือเปล่านะแจ้งพี่หน่อยว่าเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะจากมกราคมนี่ยิ่งผ่านมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ถ้าเป็นหน่วยงานองค์กรที่เกี่ยวกับราชการเนี่ยก็ต้องบอกว่าปีงบประมาณของเขาเนี่ยเขาเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยควอเตอร์แรกส่วนองค์กรเอกชนหลายๆองค์กรนะครับก็เริ่มควอเตอร์ใหม่ในเดือนมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเนี่ยก็จะหมดควอเตอร์แล้วใช่ไหมครับแล้วแต่องค์กรแต่สาระสำคัญอยู่ตรงที่ว่าเวลามันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับผมเองก็ทำงานเยอะพอสมควรนะครับพวกเรานะครับในช่อง Tech Adopt เนี่ยผมเองเนี่ยดูคอมเมนต์ทุกวันนะครับดูคอมเมนต์ทุกวันแล้วก็
ได้ตอบคอมเมนต์กับพวกเราไปเยอะมากพอสมควรนะครับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ก็เป็นเมมเบอร์ที่ Subscribe ช่อง Tech Adopt นะครับรวมทั้งไม่เป็นเมมเบอร์ก็มีนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคนที่เข้ามาถามเนี่ยนะครับในช่อง Tech Adopt เยอะมากนะจริงๆอยากจะเปิดให้พวกเราดูนะแต่พอดีมันไลฟ์ผ่านมือถือนะตอนนี้พี่รักเองไลฟ์ผ่านมือถือนะครับก็ต้องบอกพวกเราว่าในช่อง Tech Adopt เนี่ยมีพวกเรามาขอบคุณพี่รักเยอะมากขอบคุณครับเรียกผมอาจารย์ก็ยอมรับว่าขอบคุณมากครับที่นับถือกันนะครับพี่รักเองก็เข้ามาดูในช่อง Tech Adopt ก็มีพวกเราได้มาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกันเยอะนะย้อนหลังเยอะพี่เองเนี่ยได้กำลังใจจากคำว่าขอบคุณครับนะครับเยอะมากๆและทุกวันละหลายรอบเป็นหลักร้อยรอบก็ยังมีนะครับดังนั้นในชีวิตผมก็เต็มไปด้วยหรืออุดมไปด้วยคำว่าขอบคุณนะที่ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นคลิปที่แน่นอนเชื่อว่ามันน่าจะมีประโยชน์เพราะพวกเราขอบคุณครับอาจารย์ได้ใช้ประโยชน์คลิปของอาจารย์หรือคลิปของพี่รักเองทำให้พวกเราได้ฉุกคิดและได้ทำตามแล้วก็มันใช้งานได้จริงเนี่ยหลายๆคนเข้ามาแล้วก็บอกพี่แน่นอนว่าพวกเราเองหลายๆคนก็เข้ามาถามว่าพี่ครับเจอเออร์เลอร์นี้แก้ยังไงครับใช่ไหมนะมาดูคอมเมนต์ย้อนหลังได้เลยนะจริงๆพี่รักก็ดูคอมเมนต์ย้อนหลังได้แต่มันไม่สามารถเอาขึ้นหน้าจอตรงที่พวกเราเนี่ยดูอยู่ตอนนี้ได้นะครับและแน่นอนในเมื่อมันมีสาระแล้วพี่เองก็ทนการมีสาระตลอดเวลาไม่ได้พวกเราจะมีสาระตลอดเวลาไม่ได้ผมก็ต้องจริงๆการทำ YouTube แล้วก็มาทำช่องให้สาระเนี่ยมันเป็นเรื่องที่หลายคนไม่อยากทำนะและในขณะเดียวกันนะครับเมื่อทำแล้วมันก็อดไม่ได้นะที่จะเอาเนื้อหาอื่นๆเนี่ยมาเอาไว้ในช่องนี้ไม่ได้นะครับไม่รู้คนอื่นเขาอาจจะเทพเจ้าครับแต่พี่เองเป็นคนธรรมดานะว่าถ้ามาทำช่อง YouTube แล้วไม่สามารถที่จะนะครับไม่สามารถที่จะอะไรนะคุยแต่เรื่องสาระอย่างเดียวนะครับนะมันก็น่าเบื่อนะถ้ามาดูหลังบ้านเองเพราะว่าเนี่ย YouTube นี่หลังบ้านเขาดีนะเขามาแนะนำว่าเนี่ยไอเดียของคุณจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่พี่รักเองก็ไม่ได้ทำตามสักทีเดียวนะเพราะว่าบางทีการแนะนำตรงนั้นเนี่ยก็คือมันแนะนำดีเกินไปนะคนทำตามเราทำตามทำตามไม่ได้นะก็ขอเอาเป็นว่าถ้าทำแล้วก็ขอทำแบบสไตล์ตัวเองแล้วกันนะครับเนื้อหาแบบไอทีที่พี่ทำนะพี่ทำ65 66 67นะครับน้องๆทำ YouTube มา3 ปีแล้วเนี่ยนะตั้งเป้าไว้ตั้งแต่ปีแรกว่าจะมี10,000 Subscriber มันก็ไม่ได้10,000สักทีนะครับแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรกับตัวเองแต่นั่นคือยังคือเป้าหมายนะ10,000 Subscriber นี่ยังคงเป็นเป้าหมายนะครับจริงๆทำไมพี่รักไม่ตั้งเป้าหมายเป็นแสนเลยล่ะก็เอาหมื่นนี่คือเป็นตัวเลขที่พึงพอใจแล้วเอาตัวเลขมาจากไหนไม่รู้แต่รู้สึกว่า10,000เนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ดีนะ 1,000 มันคือ 1,000 Subscriber เนี่ยมันคือผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของ YouTube นะแต่ 10,000 Subscriber เนี่ยมันก็ไม่ได้รางวัลอะไรจาก YouTube หรอกครับทุกวันนี้ถามว่าพี่รักได้ตังค์จาก YouTube ไหมได้ตังค์แต่มันกระจึงเดียวนะมันไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะอะไรนะครับนะแต่ก็ต้องคิดถึงระยะยาวนะระยะยาวจริงๆเนี่ยผมทำช่อง YouTube เนี่ยพี่รักบอกได้ส่วนหนึ่งนะพี่ทำเป็นตัวอย่างให้ลูกพี่ลูกสาวกับลูกชายผมทำตัวอย่างให้เป็นตัวอย่างของ2 คนเนี้ยนะครับให้เขามาสนใจการเป็นอะไรนะคอนเทนต์ครีเอเตอร์ในโซเชียลมีเดียหน่อยเพราะว่าโลกอนาคตเนี่ยมันจำเป็นนะที่เราจะต้องเป็นอะไรบางอย่างในโซเชียลมีเดียนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ยขอดูข้อมูลนิดนึงโอเคนะเข้ามาแล้วก็มาทักทายพี่ได้นะครับ
ไม่รู้ว่าพวกเราอยู่ที่ไหนกันบ้างเนี่ยทักกันมาหน่อยได้ไหมเนี่ยพอดีผมก็ไม่เห็นหรอกว่าเอ่อพวกเราเข้ามาแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพวกเราใช้ชื่ออะไรที่ไม่ใช่ชื่อจริงอยู่แล้วใช่ไหมใน YouTube อ่ะนะนะใช่ไหมจริงป่ะ เอออ่าขอดูหน่อยดินะครับก็นั่นแหละนะก็จะบอกว่าพี่เองเนี่ยทำ YouTube ปี 65 จนถึงปัจจุบันเนี้ยนะครับก็ได้พัฒนาตัวเองหลายอย่างนะบอกให้แบบที่หนึ่งเลยก็คือเคยยึดติดกับเรื่องความเพอร์เฟกต์อ่ะพวกเรารู้จักคำว่าเพอร์เฟกต์ใช่ไหมแล้วก็กลายเป็นว่าพอยึดติดกับคำว่าเพอร์เฟกต์ไม่ได้ทำอะไรเลยแล้วเสร็จปุ๊บก็เริ่มทำตรงที่ทนตัวเองไม่ได้นะครับก็อัพวิดีโออะไรที่ไม่ต้องเพอร์เฟกต์หรอกนะก็เจอคอมเมนต์นะมาเรื่อยๆตั้งเป้า 10,000นะครับตั้งแต่ปี 65 10,000ไม่ได้นะแต่ว่า 10,000ก็ผ่านเกณฑ์ของ YouTube นะไม่ใช่ 10,000 สิ 1,000 ก็ปัจจุบันเนี่ย 5,000 จะ 6,000 แล้วนะครับเชื่อว่าในช่อง Tech Adopt ก็มีแต่ผู้เก่งๆทั้งนั้นแหละที่มาติดตามพี่นะใช่ไหมก็เป็นคน IT นั่นแหละที่มาติดตามพี่รักอ่ะนะครับได้ยินเสียงชัดไหมครับบอกพี่หน่อยได้ไหมเพราะว่าพี่ไม่ได้ยินเสียงตัวเองนะตอนนี้ก็คือพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละนะครับการพูดอยู่คนเดียวเนี่ยถามว่ามันสนุกไหมมันก็ไม่ได้สนุกนะแต่มันเป็นทักษะหนึ่งนะพี่บอกเลยนะตอนนี้พูดอยู่หน้าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยถ้าลูกน้องมาเคาะป๊อกให้เซ็นเอกสารเนี่ยก็จะเห็นภาพเรียวๆว่าพี่ต้องเซ็นเอกสารอะไรนั่นโน่นนี่นะโทษทีนะช่วงนี้ก็เอาเวลาส่วนหนึ่งของงานมาทำเพื่อองค์กรด้วยนะครับเพื่อพวกเราด้วยแหละนะก็หวังว่าจะได้ความบันเทิงและได้ประโยชน์นะครับทำ YouTube มานาน3 ปีไหม3 ปีปีนี้ปีเท่าไหร่นะโทษทีนะปีนี้ปี67แล้วนะ65 67นะพอพวกเรามาซับสไครเบอร์เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ความไม่เพอร์เฟกต์ก็ได้รับคำแนะนำจากพวกเราก็ต้องขอบคุณมากขอบคุณชาวTech Adoptมากแล้วก็มีคนสำคัญของพี่นะที่สนับสนุนพี่มากเลยก็คือเมมเบอร์ทุกคนนะเนี่ยเมมเบอร์ทุกคนโอ้ยอยากจะเอาขึ้นให้ดูจังเลยเมมเบอร์ตอนนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด18ท่านเมมเบอร์ของ Tech Adopt มีอยู่18ท่านนะครับมีอยู่18ท่านนะคนที่ซับสไครเบอร์ช่อง Tech Adopt ยาวนานที่สุดคือนี่เลยละพีพัฒน์คุณละพีพัฒน์นะแสดงตัวได้นะจ๊ะละพีพัฒน์จินตการนี่เขาสนับสนุนพี่มาปีกว่าแล้วคุณทิวาเติมอ่อน12 เดือน 1 ปีคุณแอปลาเบลนะครับแอปลาเบลนะเราแฟนอันนี้เป็นแฟนพันธุ์แท้นะครับมีสาวก Tech Adopt และแฟนพันธุ์แท้ Tech Adopt แต่ยังไม่มี VVIP เลยแต่12 เดือนนะครับเนี่ยคุณระพีพัฒน์เนี่ย14 เดือนถ้าคุณเท่าทิวาเนี่ยเติมอ่อนเนี่ย12 เดือนแล้วก็มีคุณแอปลาเบล12 เดือนพี่ขอบคุณมากนอกจากนั้นยังมีคุณก็ซิล่า SME นะคุณก็ซิล่าis me ก็ซิล่า is me นะใช่ไหมก็ซิล่า is me เนี่ย7 เดือนนะครับคุณกำพล5 เดือนคุณนัทดนัย4 เดือนคุณสุธี3 เดือนคุณวิทยาโชติเวชศิลป์3 เดือนนะครับคุณวิวัฒน์นะครับคอม PPL แกสับสนมานะครับ4 เดือนแล้วนะ4 เดือนแล้วนะครับคุณทวิทนะครับคุณปวานะคุณปวานะครับคุณจินเทคคุณโดมโอ้คุณโดมนี่สิคุณโดมสนับสนุนมาอย่างยาวนานคุณโดมขอบคุณมากครับที่สนับสนุนผมมาตั้ง16 เดือนนะคุณโดมเข้ามาสนับสนุนแล้วอาจจะมีออกไปบ้างแล้วก็มีจอยบ้างก็แต่ก็ยังกลับมาหากันนะขอบคุณมากครับก็สิ่งใดที่ผมทำก็บุญกุศลใดๆพวกเราที่สนับสนุนกันนะขอเช่นเดียวกันนะครับกลับไปคุณจินเทคก็13 เดือนนะ
นะครับพอดีผมไม่ได้เรียงตามลำดับว่าเดือนไหนที่สับสนกันนะครับคุณโดมเนี่ยมีนานคุณจินเทคก็13 เดือนคุณโดม16 เดือนคุณ NT Solution ก็6 เดือนคุณ MMMM นะครับก็5 เดือนคุณกุ๊กปุ๊กก็12 วันนะครับคุณแจ็คอโล11 วันนะครับคุณทวัชชัย5 วันนะครับเคยมีมากกว่านี้นะครับเคยมี20 กว่าก็เข้ามาบ้างออกไปบ้างเข้ามาบ้างออกไปบ้างก็แต่ยังไงก็ขอบคุณนะที่เคยสนับสนุนมาจอยมาสมเทคอดอปนะครับเริ่มต้นที่50 บาทนะพี่ก็อยากให้พวกเราเนี่ยเริ่มต้นที่50 บาทก็ได้นะครับเริ่มต้นที่50 บาทก็ได้ตอนที่พี่ตั้งราคาเองเนี่ยพี่ก็ไม่ได้นึกอะไรไม่ได้มีความรู้แบบจะต้องตั้งเรทเท่าไหร่ก็มั่วๆซั่วๆไปนั่นแหละแต่ถ้าใครติดตามแล้วก็ซัพพอร์ตแบบ VIP พี่ก็ไม่ขัดนะไม่ขัดนะครับก็ขอบคุณมากที่พวกเราเข้ามานะมาสนับสนุนช่อง Tech Adopt เยอะๆครับพี่ในอนาคตเนี่ยพี่ยังคิดอยู่ครับว่า Tech Adopt เองเนี่ยจะวิวัฒนาการขึ้นไปในการทำ lab จริงๆในการมี lab level data center นะครับอาจจะไม่ต้องมี data center ของตัวเองแต่อาจจะมี lab ที่มีเซิร์ฟเวอร์มี network มีอะไรต่างๆเยอะแต่แน่นอนว่าในเชิง lab เองเนี่ยในเนื้อหาที่มันแบบ insight มากอาจจะเปิดให้เฉพาะ member เข้าจอยแต่ว่าเดี๋ยวขอคุยกับ YouTube ก่อนว่ามันมีวิธีการอย่างไรหรือเปล่านะครับว่าคนที่เขา support ช่อง Tech Adopt เองเนี่ยเราอาจจะสามารถ separate แล้วก็ไลฟ์สดหรืออะไรเงี้ยเฉพาะกลุ่ม member หรือเปล่าผมเองไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องตรงนี้นะครับก็เลยกลายเป็นไลฟ์แบบ public อยู่นะแต่ตอนนี้ก็พวกเราก็ได้ความรู้กันเต็มๆนะครับคุณแทนนี่เดี๋ยวนะพี่ดูไลฟ์แล้วก็มันก็จะมีคอมเมนต์นะคอมเมนต์ขอดูคอนเทนต์ไลฟ์นะเขาบอกคุณแทนนี่บอกว่าสวัสดีครับผมมี PC เครื่องเก่าอยากทำเซิร์ฟเวอร์ TrueNAS เหรอถามมาได้เราไลฟ์สดอยู่ก็อันไหนตอบได้แนะนำได้ก็เดี๋ยวจะบอกพวกเรานะครับเอา PC เครื่องเก่าอยากเอามาทำ TrueNAS ทำเป็นไฟล์แชร์ริ่งง่ายๆอยากทราบว่า CPU กับ RAM มีผลกับ NAS มากขนาดไหนนะเบื้องต้นนะวิธีการที่พวกเราเนี่ยนะอยากจะดูว่าNAS นะครับพวกเราอยากดูว่า NAS เดี๋ยวนะพี่ขอดูในคอมเมนต์ในคอมพิวเตอร์กันนะไม่เชี่ยวชาญแต่กำลังหาวิธีว่าจะเห็นปฏิสัมพันธ์หรืออะไรเงี้ยกับพวกเราได้ยังไงบ้างนะโอเควิธีการคำถามนี้เป็นคำถามที่ดีนะแทนนี่นะครับถ้าแทนนี่ไปดูนะแทนนี่ไปดูสเปคของ Synology ไปดูสเปคของ QNAP ไปดูสเปคของ NAS ไปดู CPU ของเขาซะว่า CPU มันขนาดไหนก่อนอื่นนะจะสังเกตว่าสเปคของพวก TrueNAS พวก QNAP เนี่ยเองเนี่ยเขาจะมีหลายๆ level CPU เกรดที่เป็นผู้ใช้งานแบบ home use ใช่ไหมเกรดที่เป็นการใช้งานแบบ home use CPU นี่บางทีมันไม่ใช่ CPU Intel หรือ CPU AMD มันเป็น CPU แบบขนาดล่างๆด้วยซ้ำซึ่งเราไม่รู้จัก CPU เบอร์แบบนี้ด้วยซ้ำถูกไหมนะครับลองไปดูได้นะเดี๋ยวนะสมมติอันนี้เราก็ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขาหรอกนะแต่พวกเราเพื่อเรียนเพื่อการศึกษานะเดี๋ยวขอดูสเปคของ QNAP กันนะเปิด QNAP ดูเปิด Synology ดูก็ได้นะครับคำถามคือ CPU Intel ที่เราใช้กับ PC ใช้งานกับ QNAP ไม่ใช่สิที่เราใช้งานกันทั่วๆไปแล้วจะเอามารันเป็น NAS ได้ไหมเนี่ยพี่รักบอกเลยว่ามันยิ่งกว่าได้ซะอีก CPU ปัจจุบันมันแรงกว่า CPU ของ NAS Storage ด้วยซ้ำแต่แน่นอนว่าพอมันแรงพี่รักเอาเกณฑ์ความแรงว่าพี่เอามาจากไหนถูกไหมก็ไปเปิดดูเว็บไซต์ของผลิตภัณฑ์ NAS นะเดี๋ยวพอดีผมไม่ได้โชว์แบบว่าให้มีหน้าจอแต่จะเล่าให้พวกเราฟังให้เห็นภาพนะครับ NAS เนี่ยต้องเข้าใจว่า NAS level NAS storage เนี่ย network attached storage มันมีหลาย
sizing นะครับที่พูดถึงเนี่ยถ้าเป็น personal NAS ใช้ตามบ้านใช้ส่วนตัวไม่ต้องใช้หลายคนคำถามที่ถามก็คือเนี่ยว่ามี PC เก่าเอามาทำ NAS ได้ไหม CPU กับ RAM CPU เนี่ยแน่นอนที่ตอบได้เลยว่าได้แต่ต่อมาคือ RAM สำคัญกับ NAS RAM สำคัญกับ NAS ถ้ามี RAM น้อย4 กิกทำ NAS ได้ไหมทำได้แต่ถ้าต้องการ performance เมื่อไหร่ RAM เยอะจะดีต้องเข้าใจว่า RAM เนี่ยมันเอามาใช้2ส่วนที่1 operating system ของ TrueNAS นะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยเพราะว่าแทนนี่ถามเรื่อง TrueNAS operating system ของ TrueNAS เนี่ยมันใช้1 CPU ถ้าจากสถิติจากการใช้งานเนี่ย CPU ที่เป็น PC เอามาใช้ได้ Intel Core i3 Core i5 ใช้ได้นะครับแต่ประสิทธิภาพจะขนาดไหนนั้นก็ต้องดูว่าเราเอาไปใช้งานหนักหน่วงขนาดไหนนะแต่ปกติแล้ว NAS ไม่ซด CPU ไม่ใช่ CPU incentive แต่ NAS เป็น Memory incentive ก็คือใช้ Memory เยอะดังนั้นต้องการ Memory ที่เหมาะสมนะครับถ้าเราไปซื้อพวก QNAP มันก็จะเริ่มต้น Memory 2 กิกสังเกตนะ4 กิกจริงๆเริ่มต้นแบบนี้ก็ได้แต่คอมพิวเตอร์ที่พวกเรามีโดยมากแรมอาจจะเป็น4 กิก 8 กิกใช่ไหมถูกไหมลองตอบพี่หน่อยนะไปดูนะครับเดี๋ยวพี่ลองเปิดสักตัวหนึ่งก็ได้เป็นตัวเล็กๆ2 ก้อนนะครับเดี๋ยวพี่ลองดูนี่ข้อมูลจำเพาะของสักยี่ห้อหนึ่งพวกเราลองเปิดไปสักยี่ห้อหนึ่งที่มันเป็นโซโหนะเนี่ย Intel Celeron เนี่ยเขาใช้ CPU Intel Celeron N4 505 2 Core 2 Thread 2.9 กิกดังนั้น PC เอาไปทำ NAS ได้ในแง่ของ CPU ต่อมาคือ RAM นะครับ Hard Disk 2 ก้อน RAM 4 กิกได้เลยเพราะถ้าดูจากเว็บไซต์ของ NAS ที่เป็น NAS Commercial ที่เขาขายเราไม่ว่าจะเป็น Synology ไม่ว่าจะเป็น QNAP ไอ้นี่สเปค2 ก้อนนะ RAM 4 กิกสูงสุดด้วยนะ RAM 4 กิกก็แสดงว่า RAM 4 กิกเอาอยู่แต่เหมาะสำหรับ Hard Disk 2 ก้อนถ้าดิสเยอะๆแน่นอนว่าการเขียนอ่านบน NAS เนี่ยพี่ถึงบอกว่า CPU มันไม่ค่อยกินหรอกมันจะกินอันที่1เลย RAM เพราะเวลามีการเขียนอ่าน RAM เวลาเขียนอ่านข้อมูลบน NAS เนี่ยมันจะต้องเขียนอ่านบน Memory ก่อนตามหลักการ Operating System นะครับถ้า Memory พอมันจะเขียนอ่าน Memory แล้ว Memory เองเนี่ยมันก็จะ flush ลงซอฟต์แวร์เรทของพวก NAS TrueNAS อย่างเงี้ยนะครับมันเวลาเราทำบน TrueNAS เนี่ยมันจะใช้ ZFS ก็คือซอฟต์แวร์เรทกลไกของซอฟต์แวร์เรทแน่นอนก็ต้องมีบัฟเฟอร์ต้องใช้ Memory จาก PC นะฮะแล้วก็ค่อยจัดการจาก Memory ลงไปที่ดิสตามกระบวนการการเขียนอ่านของ TrueNAS โอเคไหมนะครับต่อมาก็คือดิสนะครับดิสเนี่ยนะโดยมากถ้าเราทำ NAS กันเราก็จะใช้ NAS เราก็จะใช้ Hard Disk เป็น SATA ใช่ไหมเพราะมันราคาถูกแต่ก็ไม่เสมอไปก็อาจจะใช้ SSD หรือ NVMe แต่เรากำลังพูดถึงเอา PC มาทำ NAS ตามที่แคนนี่ถามถูกไหมโดยมากพวกเราก็จะมี PC เก่านะครับแล้วก็อาจจะมี SSD อยู่240 กิก256 กิกหรือ480 กิกอันนี้อาจจะเอาไว้ลง TrueNAS แล้วก็ที่เหลือก็เอาไว้เป็น storage ที่เอาไว้ทำ ZFS storage ถูกไหมแล้วก็โปรโมทแล้วก็เอาไปให้ user ใช้ก็คือตัวเราใช้ใช่ไหมนั่นแหละนะครับดังนั้นดิส 7,200 รอบและเกรดของดิสถ้าเป็นไปได้ดิส4เธอมีหลายเกรดนะสวัสดีครับคุณเจไว้มาเที่ยวชะอำหัวหินใหม่นะครับอาจารย์ได้เลยมีโอกาสนะมาเที่ยวเชียงใหม่ก็บอกกันนะครับคุณเจได้ไปจิบกาแฟด้วยกันได้นะเจนะเห็นไหมนะครับ
มาเชียงใหม่ก็มาเจอพี่ได้นะครับก็ออฟฟิศพี่นี่อยู่ตรงแถวๆเนี่ยนะอะไรนะมันเป็นคอมมูนิตี้มอลล์ที่ชื่อ89 Plaza มาเจอกันตรงนี้ได้มันจะมีร้านกาแฟเยอะแยะเป็นคอมมูนิตี้มอลล์นะถ้าใครมาเชียงใหม่นะครับโดยเฉพาะจอยเมมเบอร์ของ Tech Adopt มาเจอพี่รักได้จะอุทิศเวลาให้กินกาแฟด้วยกันจิบกาแฟด้วยกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับพวกเรานะเจไปเจอกันถ้าพี่ไปถ้าพี่ไปชะอำอีกรอบจะบอกนะเผื่อได้จริงๆครั้งนี้ก็ไปแต่ว่าอาจจะไม่คล่องตัวมากที่จะออกไปเจอไปจิบอะไรเงี้ยก็ไปกับครอบครัวไปอะไรเงี้ยมันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่นะครับแล้วก็ดูแลพนักงานที่พี่พาไปเนี่ยเป็นพนักงานธุรกิจของภรรยาพี่นะก็เป็นเกี่ยวกับพวกอันนี้จะมีแต่ผู้หญิงนะแล้วก็พี่ก็ต้องช่วยแฟนพี่จัดการตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ช่วยจัดการประสานทีมงานก็มีทีมงานช่วยนั่นแหละแต่ว่าเนื่องจากไม่นานๆทีไปมันก็จะอีลุกชุกแชกนะโอเคกลับมานะดังนั้นถ้าเอาคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของเรามาทำ NAS ใช้งานส่วนตัวในบ้านได้เลยนะครับได้เลยจริงๆไม่จำเป็นต้องเป็น PC เก่านะพี่บอกเลยนะ NAS ทุกวันนี้เวลาเราจะซื้อตัวถัง NAS บวกกับฮาร์ดดิสก์รวมๆกันมันก็ 3-4 หมื่นอยู่นะใช่ไหมสมมติNAS 10,000 กว่าบาทตัวแชสซิสมันอะตัวถังมันอะนะครับ2 ก้อน 4 ก้อน 6 ก้อน 8 ก้อนใช่ไหมอย่างพี่ซื้อมาเนี่ยก็แชสซิสพี่ซื้อเนี่ยพี่ซื้อ Synology มาใช้ส่วนตัวนะครับที่ออฟฟิศเนี่ยก็แบ่งให้ทีมงานทดลองบ้างนิดหน่อยเนี่ยมันก็4 เบย์เนี่ยก็ประมาณสัก20,000แล้วมั้ง19,000 20,000เนี่ยแล้วก็ฮาร์ดดิสก์อีกนะครับแล้วก็ฮาร์ดดิสก์อีกนะอะไรเงี้ยก็รวมกันหลายตังค์อยู่ดังนั้นมันไม่จำเป็นว่าเราก็เอา PC เก่าแต่พอดีว่า PC เก่าในที่นี้เนี่ยก็ถ้ามีแล้วไม่ได้ใช้งานผมว่าเอามาใช้งานแบบเป็น NAS ก็ดีแต่พอมันเป็น PC อ่ะเราก็ต้องเข้าใจบริบทนะมันมี2 มุมถ้าเราเป็นองค์กรถามว่าพี่แนะนำที่จะใช้แบบนั้นไหมคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องเสิร์ฟธุรกิจเราแนวคิดนี้เอามาใช้งานไม่ได้พี่รักมาคุยช่อง Tech Adopt เนี่ยจะเป็นภาพในการที่เราเอาเทคโนโลยีมาแอพพลายกับองค์กรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแอพพลายกับองค์กรแนวคิดที่ว่าเราจะเอา PC เก่านั่นโน่นนี่มาทำ NAS มาทำอะไรเงี้ยเราใช้งานพี่ก็ไม่แนะนำแต่ถ้าเป็น personal use เป็น home use คอมพิวเตอร์ NAS อันนี้ไม่มีปัญหาต้องเข้าใจพี่นะครับว่าไม่ได้มาแนะนำในเชิง personal use แต่ถ้าเป็น personal use นะครับคอมพิวเตอร์1 เครื่อง RAM 8 กิก Intel Celeron ขึ้นไปนะครับฮาร์ดดิสก์ 7,200 รอบนะครับมีสักฮาร์ดดิสก์สัก2 เทอร์ 4 ก้อน 5 ก้อนเอามาทำ NAS ใช้ที่บ้านได้เลยไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหาต่อให้เป็นเน็ตเวิร์ก1 กิกก็ไม่มีปัญหามีเน็ตเวิร์ก1 กิก 1 รูก็ไม่มีปัญหาโอเคไหมใช้งานได้เลย learning by doing ไปเลยแต่จากที่ทดสอบมาแล้วไม่มีประเด็นเพราะคนใช้ไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่สิ่งที่น่าเอาไปเล่นก็คือแล้วถ้าข้อมูลอยู่บนนั้นแล้วคอมพิวเตอร์เราเนี่ยมันทนทานขนาดไหนเปิด24 ชั่วโมงองค์กรธุรกิจเนี่ยเวลาจะเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ก็ต้องพูดถึง Service Level Agreement SLA เพราะว่าอะไรเพราะว่าสุดท้ายเองเนี่ยเราเสิร์ฟ user เราเสิร์ฟธุรกิจคนก็ต้องมาดู mindset คนทำ IT ให้กับองค์กรไม่ใช่ mindset คนทำ IT ให้กับบ้านมันจะต่างมุมมองกันดังนั้นผมจะสวิตช์วิธีคิดมาที่การที่เราเป็น IT ในองค์กรเพราะเราให้บริการให้แนวทางกับธุรกิจเราแล้วก็ให้บริการ user ในองค์กรเราวิธีคิดมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาบอกว่าแพงหรือเซฟแต่อะไรคือความเหมาะสมและคุ้มค่าและแน่นอนว่าเมื่อเราทำไปแล้วเนี่ยวิธีที่จะให้ user ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างคล่องตัวง่ายแต่ในขณะเดียวกันก็ปลอดภัยในแง่ของข้อมูลด้วยดังนั้นเรามี NAS เสร็จปุ๊บ NAS ก็พังได้ก็ต้องมีแบ็กอัพด้วยเราก็ต้องคิดให้จบและในกรณีเกิดข้อมูลเสียไฟล์หายแล้วต้องทำยังไงอันเนี้ยสำคัญก็ต้องตอบคำถามเหล่านั้นให้ได้เห็นไหมถ้าเป็น IT เนี่ยระดับองค์กรจะมาคิดถึงเรื่องแค่ว่าปลุกปั้นเอาของเก่าซอมบี้ให้มันมาเกิดใหม่
แล้วก็ใช้งานมันไปแล้วคาดหวังกับมันสูงมาก อันนี้ไม่ควรโดย IT strategy เนี่ยก็ต้องมองว่าเราจะลงทุนอะไรก็ตามมาใช้ในองค์กรเราคำว่าประหยัดอาจจะต้องมานั่งคิดใน2บริบทประหยัดให้กับองค์กรหมายความว่าถ้าเราวางแผนดีคิดดีดีไซน์ดีมันจะทำให้ในวันนี้ที่เราดีไซน์เทคโนโลยีให้กับองค์กรไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตามแต่ระยะเวลาผ่านไป1 ปี2 ปี3 ปีสมมติปีที่3องค์กรของเรามันเติบโตแล้วมันขยายเนี่ยเราเองเนี่ยก็ยังใช้ของเดิมได้แล้วก็อัปเกรดมันได้ถูกไหมอัปเกรดมันก็ได้นะครับขยายมันก็ได้โดยของเก่ายังอยู่ของเก่าที่มีอยู่จะหมดการรับประกันหรือหมดวารันตีเราก็ยังสามารถที่จะไปซื้อ MA ได้นะเดี๋ยวขอดูงานนิดหนึ่งแป๊บนึงนะโอเคนะนั่นแหะคือความคุ้มค่าคือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะได้ฉุกคิดได้ออกแบบได้ดีไซน์มันคำว่าประหยัดในที่นี้ก็คือเราประหยัดเวลาเอามานั่งเราประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการมานั่งคิดดีกว่าว่าเราจะออกแบบมันยังไงนะครับแล้วใส่ใจกับเรื่องของไซซิ่งระบบให้กับองค์กรที่เราดูอยู่นี่คือความท้าทายของ IT นะใช่ไหมไม่ใช่ว่าเราเป็น IT Support IT Engineer IT ตำแหน่งอะไรไม่รู้ย่อยไปหมดเลยแต่เราได้แค่โอเปเรตมันไปเรื่อยๆแล้วเราเองเนี่ยไม่สนุกอะคือการทำงานอะไรก็ตามที่พวกเราทำอะไรซ้ำๆอ่ะเข้าใจไหมทำซ้ำๆอ่ะจริงๆอ่ะเคยได้ยินคำว่า machine learning ไหมคำว่า machine learning เนี่ยมันเป็นอะไรที่สะท้อนงานคน IT นะคน IT จำนวนไม่น้อยนะพี่บอกเลยนะว่าทำแต่เรื่องเดิมๆอ่ะถ้าในเชิงโปรแกรมมิ่งนะการเขียนโปรแกรมการทำอะไรซ้ำๆวนลูป iterative เนี่ยหลายๆรอบเนี่ยรู้ไหมเขาทำยังไงงานอะไรก็ตามที่ซ้ำๆเนี่ยแบบที่เลยนะไม่ต้องคิดอะไรคนเดิมทำงานอยู่จุดเดิมทำซ้ำๆซ้ำๆแบบเนี้ยมันจะเกิด human error ในที่สุดมันจะเกิด human error ในที่สุดวิธีการแก้ human error รวมทั้ง human was sick เงี้ยเป็นไข้ไม่สบายอะไรเงี้ยทำยังไงเขาก็จะหาอะไรมาแทนอะไรที่มันทำซ้ำๆได้ซ้ำๆจนเป็นแพทเทิร์นได้เขาพูดกันถึงเรื่อง machine learning ไงพวกเราเข้าใจคำว่า machine learning ไหมนะครับแม้กระทั่งการป้อนข้อมูลอะไรซ้ำๆเนี่ยเขาใช้บอทมันคลิกแทนซึ่งพวกเราอยู่วงการไอทีน่าจะรู้ใช่ไหมนั่นแหละปรากฏว่าคนไอทีที่ทำอะไรซ้ำๆไอ้ตำแหน่งงานกับคนนั้นมันจะหายไปนะในอนาคตอันใกล้นี้นะดังนั้นคุณเป็น specialist อะไรก็ตามที่เป็น specialist บาง specialist มันจะหายอาชีพนี้จะหายไปต้องปรับตัวนะครับต้องปรับตัวนะดังนั้นใครก็ตามที่ทำงานด้าน specialist มากๆหมายความว่าไม่รู้องค์คาพยพของ IT ไม่รู้ภาพใหญ่ภาพรวมเป็นคนที่ทำงานแบบ machine learning อะไรซ้ำๆคุณทำอยู่ในอนาคตมันจะมี AI หรือจะมีเครื่องมือ machine learning เข้ามาแทนหน้าที่การงานตรงนี้แล้วก็ตำแหน่งนี้จะไม่มีแล้วในอนาคตคน IT จะถูก disruption แบบนี้แหละดังนั้นหน้าที่ของเราซึ่งเป็นคน IT ก็คือเราเองก็ต้องแน่นอนเราอัปเดตอนาคตเรื่องเทคโนโลยีที่มันเชงด้วยมาแอพพลายใช้กับองค์กรเราด้วยในขณะเดียวกันวิธีคิดและมุมมองของเราอะที่ทำงานด้าน IT เองเนี่ยเราก็ต้องปรับมุมคิดของเรานะในขณะที่ AI มันอาจจะทำบางเรื่องหรือ Machine Learning มันทำเรื่องซ้ำๆเราก็ต้องยกระดับความรู้ให้เราเข้าใจว่าองค์กรนี้ที่เราดูอยู่เนี่ยมัน IT เขาต้องการอะไรบ้างเราก็ต้องเป็นผู้บงการใช้ IT ในองค์กรจัดการในองค์กรเราก็ต้องเป็นผู้บงการเราต้องเป็นผู้ออกแบบผู้บงการในที่มันดูแบบโหดร้ายใช่ไหมมันก็ต้องโหดร้ายอย่างนี้แหละมันต้องมีตัวอย่างที่แบบโหดร้ายถึงใจอย่างนี้แหละถ้าเราไม่เป็นผู้บงการเราจะเป็นผู้ถูกบงการถ้าเราเป็นผู้ถูกบงการแล้วเราอยู่ในเกมตรงนี้เราจะหายไปหน้าที่ของเราก็คือต้องเป็นคนออกแบบต้องเป็นคนคอย
ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมีความเข้าใจองค์กรของเรายิ่งอยู่ยิ่งต้องเข้าใจยิ่งอยู่ยิ่งต้องทำอะไรสนุกยิ่งอยู่ยิ่งต้องกล้าเชงเรื่องเทคโนโลยีต้องมีวิสัยทัศน์ด้านไอทีว่าจะเอาไอทีมาซัพพอร์ตองค์กรนี้ยังไงไอทีองค์กรจำเป็นต้ององค์กรนี้มันจำเป็นต้องขึ้นคลาวด์ไหมองค์กรนี้มันจำเป็นต้องออนพรีมไหมองค์กรนี้มันต้องมียังไงธุรกิจโตเงี้ยจำเป็นมันต้องซื้อแบบใหญ่ๆไหมหรือมันต้องซื้ออย่างนี้หรือต้องแคร์เรื่องชื่อเสียงภาพลักษณ์ขนาดไหนนะผมนะอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับไอคนไอทีมันต้องหนีนะเนี่ยคุณเจบอกว่าพี่จะกลับมาอ่านเป็นระยะนะคุณเจบอกว่าแนวทางการป้องกันช่องโหว่ FortiGate ด้วยครับช่วงนี้โดนกันเยอะ SSL VPN โอเคขออนุญาตกลับมาตอบคุณเจแล้วจะมาตอบคุณแทนนี่เพราะคุณเจเนี่ยเป็นคุณเจเป็นเมมเบอร์พี่นะพี่ต้องให้ความสำคัญกันนะคุณเจครับพี่ต้องบอกเงี้ยว่าหนึ่งเลยหลักการนะเอาหลักการไปก่อนนะครับเพราะว่าวิธีการเนี่ยมันเป็นเรื่องรองนะวิธีป้องกันช่องโหว่ FortiGate นะครับด้วยช่องนี้หนึ่งเลยเราจะต้องติดตามข่าวของอุปกรณ์รุ่นที่เราใช้อยู่ประจำนะครับสมมติเราใช้ FortiGate 100F 300F 400F 1000F นะครับเราใช้อุปกรณ์ยี่ห้อ Palo Alto ยี่ห้อ FortiGate ยี่ห้ออะไรก็ตามสิ่งที่เราจะต้องดูตอนนี้คือต้องติดตามข่าวนะครับปกติเองเนี่ยเทคโนโลยี Firewall ในปัจจุบันเนี่ยเหล่านี้ออกมาแล้วก็บอกว่า Zero Day เทคโนโลยีคำว่า Zero Day Security ของอุปกรณ์ Security ในปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าบางครั้งไม่ได้จบที่อุปกรณ์ Firewall อย่างเดียว Zero Day นะครับบางทีต้องซื้อ FortiGuard FortiCloud Forti something อย่าง FortiGate เนี่ยนะครับบนอุปกรณ์ Firewall ก็จะมีเรื่อง FortiGuard ถูกไหมนะครับ FortiGuard Security พวกนี้นะครับForti Sandbox Forti นั่น Forti โน่น Forti เยอะเหลือเกินเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้เราจ่ายตังค์เพิ่มแอดออนแต่สาระสำคัญก็คือว่า1นะถ้าเรามีปัญหาเรื่อง SSL VPN อันที่หนึ่งเลยนะเปลี่ยนพอร์ตบ้างก็ได้นะ SSL VPN นะครับคุณเจถ้าเราใช้ Well No Port เช่นใครใช้ SSL VPN ก็จะรู้ว่าเป็นพอร์ต CT3 หรือ1043คุณเปลี่ยนพอร์ตใหม่ไม่จำเป็นต้องเป็น Well No Port ข้อที่1เลยถ้าตอนนี้เราใช้ Firewall ยี่ห้ออะไรก็ตามอยู่นะครับแล้วองค์กรเรามี Firewall ตัวเดียวจะเป็น HA แต่ยี่ห้อเดียวในองค์กรที่เขาใหญ่ขึ้นพี่บอกเลยนะว่าเขาไม่ใช้ Firewall ยี่ห้อเดียวใช้หลายๆยี่ห้อนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้ายี่ห้อเดียวทุกโซนทุกส่วนซึ่งปกติเราก็บอกว่าถ้าเป็นสำนักงานใหญ่ตรงนี้ยี่ห้อนี้สำนักงานสาขาก็ต้องมียี่ห้อเดียวกันก็ถูกไม่มีปัญหาดีไซน์นี้โอเคนะครับแต่ในระบบเรามันมีหลายส่วนหลายต่างๆเนี่ยเราควรจะโปรเทคด้วยหลายยี่ห้อแน่นอนความซับซ้อนมันมากขึ้นเราต้องเก่งพอที่จะเข้าใจและจัดการความซับซ้อนนั้นได้นะครับแนวทางในการป้องกันช่องโหว่นะสำหรับ SSL VPN อันดับแรกที่พอจะนึกได้และบอกได้เลยก็คือ1เลยนะ FortiGate รุ่นที่ใช้อยู่ up firmware มันซะ FortiOS up FortiOS ทางเดียวที่จะทำให้ patching ใหม่นะครับก็คือ up FortiOS ใครก็ตามที่ซื้อ FortiGate มันจะมี FortiGate support อยู่ถูกไหมใครก็ตามที่ใช้ FortiGate อยู่ Fortinet นะทุกรุ่นนะคุณสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลด firmware FortiOS เวอร์ชันใหม่ๆนะครับถ้าอัปเดต FortiOS เวอร์ชันใหม่ๆแล้วก็เข้าไป patching ใน Security Update ตามที่เขาแนะนำซะ CVE นะครับจะมีคำแนะนำอยู่ว่าจะต้อง
ไปใช้คอมมานด์อะไรในการแพทช์นะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยนะก็คือหลายองค์กรมากเลยที่ละเลยการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ของไฟวอลไม่ระบุยี่ห้อนะหลายองค์กรมากที่ไม่ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์หรืออัปเดตเวอร์ชันของ OS นะครับตั้งแต่วันแรกมันมาเวอร์ชันอะไรปัจจุบันก็เป็นเวอร์ชันนั้นอันแบบนี้เสี่ยงนะครับคุณเจก็ต้องกลับไปดูว่าองค์กรตัวเองเนี่ยเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือไม่ถ้าไม่อัปเดตก็ไปดูว่าปัจจุบันเวอร์ชันอะไรถ้าเราใช้ผลิตภัณฑ์อย่างที่แจ้งมาเนี่ย FortiGate อยู่รุ่นอะไรก็ตามเราเอาไปเซิร์ชใน Forti Support ล็อกอินเข้าไปในพอร์ทัลมันก็จะบอกว่ารถแมพในการที่จะอัปเกรดเป็นยังไงแน่นอนเกิดดาวน์ไทม์ไปแล้วคุณก็ไปดูนะครับคุณก็ต้องไปดูแบบเนี้ยก็จะทำให้อุดช่องโหว่หลายๆช่องโหว่เลยซึ่งอาจจะรวมช่องโหว่ที่เป็น SSL VPN นะครับส่วนต่อมาถ้าเจาะจงไปที่ SSL VPN แล้วมันมีประกาศช่องโหว่อะไรนะครับก็ดิ่งตรงไปที่ CVE นั้นที่แจ้งเตือนมาว่าช่องโหว่นั้นจะแพชชิ่งได้อย่างไรนะครับแน่นอนว่ามีคำแนะนำอยู่แล้วมันจะมีลิงก์ของ FortiGate ด้วยล่ะเข้าไปดูนะครับตรงนี้เพื่อแพชชิ่งโอเคไหมครับต่อมาอีกวิธีหนึ่งก็คือช่องโหว่เนี่ยบางครั้งมันไม่ได้เกิดจากFortiGate ผลิตภัณฑ์ซะทีเดียวถ้าไม่ใช่บั๊กของ FortiOS มันก็อาจจะเกิดจาก policy ที่หละหลวมดังนั้นคนที่ทำเรื่อง firewall จะต้องเข้าใจเรื่อง policy นะครับบางองค์กรเนี่ยไปดูเลยนะ policy incoming to policy outgoing กับ policy incoming คุณก็ทำ policy แบบทั้ง firewall มีอยู่2 policy หลายองค์กรนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ทุกองค์กรแต่ถ้าองค์กรของเรามี 10-20 policy นี่ sequential และการก็ต้องดูเรื่อง policy เวลาเราทำ policy เยอะๆเนี่ยมันลายตา policy ของ firewall มันมีเยอะมันลายตาแล้วยิ่ง policy เป็น sequential อย่างเงี้ยไปดูดีๆว่านะครับคุณบอกว่าช่องโหว่มันมีแต่ช่องโหว่อาจจะอยู่ที่ policy ของตัวองค์กรเราที่เราไปทำออกแบบนะถ้าเราไม่ได้เข้าใจเรื่อง security firewall policy design ดีนะเราก็อาจจะตื่นเต้นแค่ว่าโอเคอนุญาตให้เข้ามาจากโซนนี้เข้ามาโซนนี้จาก external เข้ามา internal คุณอาจจะตื่นเต้นกับแค่ตรงนี้เพราะมันได้แต่คุณอาจจะไม่ได้สนใจอย่างอื่นอันนี้เป็นเลเวล1เลเวล2ก็เก่งมากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าโอ้ policy มันเยอะแต่ policy มันเยอะบางทีเราไม่ได้ดูทุก policy นะครับแล้ว policy เหล่านี้ไม่ได้จำกัดและไม่ได้เป็นdefine เรื่อง access control list อย่างเงี้ยก็กลายเป็นช่องโหว่เพราะว่าการถูกโจมตีมันสามารถถูกโจมตีแม้กระทั่ง ransomware ในหลายๆกรณีหลายๆเคสคือมันโจมตีข้างในก่อนอาจจะมีคอมพิวเตอร์บางเครื่องที่คอมพิวเตอร์เองโบราณไม่ได้อัปเดตไม่ได้มีแพทช์ไม่มีอะไรเลยแล้วเป็น Windows 7 อยู่อะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามันเริ่มต้นจากเครื่องนี้ก่อนนะครับหรืออาจจะเป็นเครื่อง IT ก็ได้ User นี่ใช้ Windows 11 IT ใช้ Windows 7 อยู่เคยเห็นไหม IT ใช้ Windows 7 Windows 7 เองเนี่ยมันก็ดีนั่นแหละแต่ว่า Windows 7 อาจจะมีช่องโหว่และเครื่องนี้อาจจะมีสิทธิ์ในเลเวล Remote Domain Controller Remote Server Remote นั่นโน่นนี่ได้เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีนะครับอะไรก็ตามให้คนนี้ไปคลิกติดตั้ง install ตามลิงก์นั่นโน่นนี่เมื่อไหร่หรือรู้เท่าไม่ถึงการแล้วไปทำจบข่าวนะอาจจะเจอโจมตีจากข้างในได้ผ่าน ransomware นั่นอันตรายนะครับจากข้างนอกเข้ามาข้างในช่องโหว่ที่เจอนะครับอย่างหนึ่งก็คือ
ใช้ถ้าเป็นเว็บ Public อ่ะ SSL สำคัญหลายองค์กรไม่ได้เช่าโฮสต์ข้างนอกแต่ว่าใช้ World Wide Web HTTPS นะครับแบบที่หนึ่งเลยถ้าเป็นเว็บ Public ขององค์กรเราถ้าเป็น HTTP ธรรมดาเนี่ยผมก็คิดว่าไม่น่าจะมีองค์กรไหนเป็น HTTP ธรรมดานะครับต่อมาถ้าจะป้องกันการที่เรา Public เว็บไซต์ของเราภายในองค์กรออกไปสู่ข้างนอกได้ให้มัน secure มากขึ้นก็เป็น HTTPS และซื้อ SSL ที่น่าเชื่อถืออาจจะแพงหน่อยแต่มันปลอดภัยนะ SSL จะซื้อตามโดเมนนั้นๆหรือจะซื้อแบบ WireGuard ก็ได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยผม provide เรื่องพวกนี้ให้ลูกค้าของพี่รักเนี่ยเยอะเลย SSL นะครับ SSL สำคัญอะไรก็ตามที่เป็นแอปพลิเคชันหรือแม้กระทั่งหน้าจอคอนโซลแมเนจเมนต์นะครับหน้าจอคอนโซลแมเนจเมนต์ที่เราใช้กันเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าอย่าไป Public หรือออกไปข้างนอกถ้าใช้ VPN อย่างที่คุณเจใช้ VPN ก็เปลี่ยนพอร์ตซะนะครับ VPN ก็เปลี่ยนไปใช้ SSL VPN อย่างที่คุณเจถามมานี่แหละแล้วก็เปลี่ยนซะให้เป็นพอร์ตใหม่ไม่ใช่พอร์ต CC3 อาจจะเป็นพอร์ตอื่นนะครับที่ไม่ใช่ Well Known Port นะคุณก็จะได้ความ secure ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วก็ใน policy ของ VPN ก็อนุญาตให้มันชัดเจนว่านอกจากข้างในมาข้างนอก user คนไหนล็อกอินมาใช้งานได้ user คนนี้ล็อกอินมาได้ IP อะไร IP วงนี้ไปเครื่องไหนได้บ้างจำกัดเขาหน่อยไฟวอลมันทำได้จำกัดเขาหน่อยหรือจำกัดแค่พอร์ตบางพอร์ตเข้าใจไหมครับมันถึงจะป้องกันได้ผสานกับการอัปเดตช่องโหว่ของไฟวอลเบื้องต้นไปเช็คเลยว่าไฟวอลของตัวเององค์กรตัวเองมันเป็นเวอร์ชันตั้งแต่เวอร์ชันที่ซื้อมาวันแรกหรือเปล่านะอันนี้สำคัญนะครับโอเคโอ้แป๊บเดียวผมไลฟ์มา47นาทีนะครับนะตอนนี้ก็มีคนเข้ามาชมเยอะมากเลยครับตอนนี้1 ล้านคน ผมเห็น CPU กับแรมของพวก Synology ตัวแพงๆยังแรงไม่เท่า10ก็ใช่ไงครับอันนี้พี่ตอบไปแล้วนะขอบคุณครับผมได้ความรู้จากช่องพี่เยอะมากเลยครับโอเคก็ดีฮะดีนะครับนั่นแหละครับก็การที่พี่มาไลฟ์ตรงนี้นะครับก็ได้แบ่งปันได้แลกเปลี่ยนนี่แหละนะแต่เอาความรู้มาฝากนะครับก็คงจะตอบคำถามพวกเราได้พอสมควรนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่จะคุยในไลฟ์นี้นะครับแล้วก็ประสานกับที่แทรกตอบคำถามพวกเราเข้าไปเนี่ย3 เดือนของปี2567ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใน3 เดือนนี้เทคโนโลยีต่างๆเปลี่ยนไปเยอะไหมมาถ้าในแง่ของ commercial เองเนี่ยในองค์กรธุรกิจต่างๆก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะช่วงนี้มีแต่ข่าว AI นะครับว่า AI เนี่ยออกมาแล้วมันทำวิดีโอได้ทำช็อตคลิปเหมือนอย่างกับอะไรอันนี้บอกตรงเลยว่าก็ควรติดตามนะเทคโนโลยีนี้เนี่ยในอนาคตมันจะมีผลกับพวกเราเชิงแบบประชาชน personal ก่อนในระดับองค์กรเนี่ยมันก็ยังไม่ได้สามารถที่จะเอามาใช้หรือเอามาประยุกต์ใช้ได้อะไรอย่างนั้นหรอกแต่สำหรับ personal เนี่ยเอามาช่วยทำคลิปวิดีโอนั่นโน่นนี่หรือสร้างภาพอะไรต่างๆหรือมันช่วยได้เยอะเลยพวกเนี้ยมันยิ่งจะเจเนอเรทีฟละนะครับสามารถเอาเทคใส่ให้มันแปลงเป็นวิดีโอเนี่ยมันก็ขั้นสุดยอดแล้วนะครับแต่ในเชิงองค์กรต่างๆที่เราทำงานอยู่เองอาจจะยังไม่สามารถใช้กระแสนี้ได้นะกระแสของพวกเราก็คือ1นะครับมาดูว่าองค์กรเราเติบโตไหมประเทศไทยในปัจจุบันเขาบอกธุรกิจมันซึมอยู่นะครับซึมอยู่ตอนนี้ภาครัฐภาคราชการเนี่ยเขาใช้งบประมาณยังไม่ได้สักทีเดียวเลยนะครับยังไม่ได้สักทีเดียวเลยนะเอกชนเองก็ต้องพึ่งพาตนเองเยอะนะครับเยอะดังนั้นเนี่ยการที่เราเองเนี่ยในช่วง3 เดือนที่ผ่านมานะครับสิ่งหนึ่งที่อย่างที่พี่รักบอกเลยนะ
ในอนาคตเนี่ยถ้าเป็นซอฟต์แวร์มันจะเปลี่ยนไปสู่ subscription forever ในอนาคตองค์กรทุกองค์กรตั้งแต่ปี66ถอยลงไปเราอาจจะเจอบ้างที่ว่าเวลาเราซื้อซอฟต์แวร์ไลเซนส์มันเป็นซื้อขาดปัจจุบันเนี่ยถามว่าปี67นี้ยังมีซื้อขาดไหมมีเพราะผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยมันอาจจะ subscription ยากอย่างเช่น Windows อย่างเงี้ย Windows Server อย่างเงี้ยอะไรบางอย่างจะต้องซื้อขาดแต่อะไรก็ตามที่ไม่ซื้อขาดเลยนั่นก็คืออะไรรู้ไหม Security ในโลกนี้ต่อไปนี้จะไม่มีซื้อขาด Backup ซอฟต์แวร์ก็ไม่ซื้อขาดนะครับเซอร์วิสที่คุณใช้ก็ไม่ซื้อขาดไม่มีครับซื้อตอนนี้ได้เซอร์วิสตลอดชาติไม่มีครับซื้อตอนนี้อาจจะมีเซอร์วิส30 วันหรือต่างๆนะและสมมติว่าซื้อแล้วมีอายุ1 ปีนะครับเขาก็อาจคุณจะต้องวางแผนในการที่จะเตรียมที่จะต้องต่อมันล่วงหน้าเข้าใจใช่ไหมนะดังนั้นเนี่ยใน3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เห็นชัดก็คือเรื่อง License VMware ที่พี่บอกไง License VMware ที่บอกนะครับตอนนี้พี่รักแบ่งปันนะว่าพี่เองก็ได้ให้คำปรึกษากับพาร์ทเนอร์ของพี่ซึ่งเป็นลูกค้าพี่นี่นะครับหลายรายแล้วก็ตอนนี้ก็มีการต่อ MA ก็มีการต่อ MA มาที่พี่รักนี่แหละนะครับบริษัทพี่รักก็ White Solution Consulting อยู่เชียงใหม่เนี่ยก็ต่อ MA มานะต่อมาแล้วนะครับเพราะท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่มีองค์กรไหนหรอกครับที่จะไปเปลี่ยน infrastructure จาก VMware ไปใช้ยี่ห้ออื่นนะครับมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นและในเลเวลของผู้ใหญ่ในเลเวลของ Director Manager เขาจะไม่ได้คิดว่าเนี่ย VMware มันมี subscription เปลี่ยนไปแล้วต้องยกเลิกใช้ไม่ใช่ดู productivity ขององค์กรว่าพึ่งพาไอ้ตรงเนี้ยแล้วมันขึ้นราคาเงี้ยมันจำเป็นมันเป็นเรื่องสุดวิสัยและถ้าจะแบบนอยผลิตภัณฑ์นี้แล้วไปอย่างอื่นเลยอาจจะมีนะบางองค์กรแต่คงไม่ใช่การคัตออฟอย่างแน่นอนนะครับเพราะถ้าคัตออฟคนที่เดือดร้อนเองก็คือเราและองค์กรเราดังนั้นแนวคิดนี้ที่เรากระตากตกใจมันจึงไม่มีผลกับองค์กรเราหรอกเว้นแต่คุณเป็นไดเรคเตอร์แต่ต่อให้คุณเป็นไดเรคเตอร์ IT ไดเรคเตอร์อะไรต่างๆคุณก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรในฉับพลันได้เพราะว่าโปรดักชันมันรันอยู่ลองมีโปรดักชันที่รันอยู่บน VMware เป็น ERP ดูสิคุณคำถามคือคุณจะเปลี่ยนหรือเปล่าบริษัทเราเนี่ยลงทุนซื้อ ERP มาหลาย10 ล้าน ERP หลาย10 ล้านซื้อได้ implement อีก10 ล้าน20 ล้านแล้วนะคำถามคือ License VMware เปลี่ยนแล้วคุณจะไปเปลี่ยน License VMware ไปรันอยู่บน Nutanix อย่างนั้นเหรอไปรันอยู่บน Proxmox อย่างนั้นเหรอหรือไปรันอยู่บน Hyper-V ไม่ได้ by design เรื่องซอฟต์แวร์มัน strict ถูกไหมดังนั้นเราก็ต้องรับฟังข่าวสารก่อนนะครับอย่างที่พี่รักบอกรับฟังข่าวสารก่อนแล้วเอามาสังเคราะห์นะครับแล้วถ้าเราไม่ยึดติดและมันมีข้อได้เปรียบหลายๆอย่างข้อดีหลายๆอย่างที่เราอาจจะสวิตช์ไปโซลูชันอย่างอื่นโดยที่เราจ่ายตังค์น้อยลงหรืออะไรพวกนี้อันนั้นก็ค่อยดูนะครับถ้าเป็นองค์กรเอกชนจำนวนมากผมคิดว่าองค์กรเอกชนไม่ตัดสินใจอย่างนั้นแม้กระทั่งองค์กรราชการอันนี้องค์กรราชการเนี่ยผมคิดว่าเป็นเวที่น่าสนใจที่อาจจะต้องพิจารณาเทคโนโลยีอื่นที่ไม่มีการต่อ MA แพงเกินไปอันนี้ผมว่าน่าจะช่วยได้อาจจะไปมองเทคโนโลยีอื่นหรืออินฟราสตรัคเจอร์อื่นๆที่ทดแทนแล้วก็ใช้งานได้เหมือนกันและตอบโจทย์องค์กรไม่ว่าจะเป็น high availability หรือความพร้อมใช้ของระบบไม่ว่าจะเกิดเซิร์ฟเวอร์ล่มพาณิชย์พังหรือต่างๆนะครับนอกจากนี้ยังมีข้างล่าง data center ใช่ไหมเนี่ยอินฟราสตรัคเจอร์ตรงนี้มันก็น่าจะรองรับเรื่องพวกนี้ได้ซึ่งปกติได้สมมุติเอาพ็อกม็อกมาใช้งานอย่างเงี้ยในองค์กรเรา
เราไปใช้งานได้ไหมใช้ได้อาจจะค่อยไปค่อยไปแล้วก็เฟดออฟไปเรื่อยๆแต่พอ implement ฝั่งโน้นบริการมันก็ยังได้เหมือนเดิมได้ HA ได้ vMotion ได้ Live Migration นั่นนี่เกิดอะไรพังก็ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นโอกาสดีองค์กรเอกชนถ้าเปิดใจมันก็ได้นะครับตราบใดก็ตามที่ change เทคโนโลยีแล้วเทคโนโลยีนั้นๆเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าลดแบบที่ชัดเจนไม่ใช่ change หนีเสือป่าจระเข้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับยกเว้นแต่ว่า VMware ไม่มีอนาคตแล้วอันนี้น่าคิดแล้วรถแมพของ VMware เริ่มมาชัดเจนแล้วอันนี้น่าคิดแล้วนะครับว่าการใช้ต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีปัญหากับองค์กรในอนาคตแต่ถ้ายาวมากๆก็อาจจะน้อยลงถูกไหมครับเนี่ยมันก็ต้องมีมุมมองในการคิดลักษณะอย่างนี้ด้วยนะครับดังนั้นในปีนี้ถ้าสำหรับผมก็คือควอเตอร์แรกของปีมกราคมมีนานะครับสิ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงในวงการไอทีมันก็ยังไม่ได้มีอะไรสักเท่าไหร่ในช่วงต้นปีนี้แม้กระทั่งเมษาพฤษภามิถุนานะครับก็ยังจะแต่ครึ่งปีก็น่าจับตาอยู่นะครับครึ่งปีน่าจับตาอันนี้ผมพูดถึงวงการไอทีสำหรับบิสเนสนะครับส่วนเรื่องการที่จะผลักดันคลาวด์นั่นโน่นนี่อันนี้มันผ่านมาหลายปีมันไม่น่าตื่นเต้นแล้วนะครับองค์กรไหนจัดการเรื่องค่าใช้จ่ายได้งบประมาณได้เงินเปรียบเทียบนั่นโน่นนี่ด้วยนโยบายผู้บริหารบางทีเนี่ยต่อให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะเหตุผลที่ดียังไงที่จะเป็นออนพรีมมันก็ไม่ตอบโจทย์เพราะเขายังไงเขาก็ต้องไปอันนี้ก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะบางทีเนี่ยไอเดียหรือความคิดที่ดีไม่มีความหมายเพราะคุณไม่ใช่คนที่มี power ในการที่จะบอกว่าทำอย่างนี้และทำอย่างนั้นคนที่เขามี power กว่าเขาตัดสินใจแบบแล้วก็ต้องตามน้ำอยู่แล้วนะครับโอเคโอ้คุยมาจะ1 ชั่วโมงแล้วก็ดีใจครับที่ได้เข้ามาคุยกับพวกเราครับนะครับพี่รักเองก็จะฝึกไลฟ์อย่างนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับหาเวลามาไลฟ์นะครับตอนนี้ถามว่าบ้างเหรอหรือยังไงก็มีเวลาตอนนี้มีเวลานะครับสัปดาห์นี้เพิ่งเข้ามาผมไม่ได้เข้ามาออฟฟิศเนี่ยประมาณวีค 1แล้วนี่วันแรกที่เข้ามาก็คุยงานกับทีมงานต่างๆประสานงานต่างเรียบร้อยไม่มีประเด็นไม่มีปัญหานะครับทีมงานก็มืออาชีพไปแล้วรู้หน้าที่รับผิดชอบตัวเองนะครับผมก็ทำงานของผมไปตามแผนตามที่เราคุยกันนะครับเวลาเราทำงานแบบผู้ใหญ่แบบมืออาชีพเนี่ยความเชื่อใจเป็นเรื่องสำคัญถูกไหมผมก็เชื่อใจและดูผลงานนะครับดังนั้นคนที่มีความรับผิดชอบจะมีเครดิตที่ดีไม่ต้องมานั่งตามกันจิกกันนะฮะโตกันแล้วถูกไหมนะครับโอเคโอกาสต่อไปเจอกันในไลฟ์ใหม่นะครับยังไงมีคลิปมีวิดีโอถ้าคุณเจอยากจะลงรายละเอียดการแพทชิ่งตรงนี้ถ้ามีโอกาสทีมเอนจิเนียร์เขาทำเดี๋ยวผมให้เขาอัดวิดีโอแล้วก็แชร์นะแบ่งปันได้ตรงนี้สำหรับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนครับถ้าใครมีคำถามหรืออะไรเงี้ยก็ฝากไว้ใต้ไลฟ์นี้ได้นะครับแต่อย่ามาถามพี่รักนะว่าเรื่องนี้แก้ไงไปถาม Google นะมันมีคนเจอปัญหาก่อนคุณอยู่แล้วนะเอาerror นั่นไปถามนะ troubleshooting เอาerror นั่นไปถาม event id error how to fix ตึ๊บนะโอเคไหมนะครับแต่ถามเป็นหลักการที่เขาไกด์ไลน์ให้ได้ตามหลักการเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ